สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ซ่อมไมลอยของผมเองครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่มีปัญหาก็คือแบตเตอรี่เก็บไฟไม่อยู่ครับเมื่อเราชาร์จเต็มพอเปิดใช้งานได้ไม่ถึง30นาทีแบตเตอรี่ก็หมดวันนี้จึงตัดสินใจเปิดดูว่าภายในแบตเตอรี่เป็นแบบไหนเราสามารถที่จะสั่งซื้อมาเปลี่ยนเองได้หรือไม่เบื้องต้นเท่าที่สังเกตดูแบตเตอรี่มีลักษณะบวมผมแกะแบตเตอรี่ที่ติดอยู่บนแผ่นปริ้นด้วยเทปกาว2หน้าแบบใสและค่อยๆตัดสายออกอย่างระมัดระวังโดยเหลือสายส่วนหนึ่งเอาไว้บนแผ่นปริ้นเวลาผมนำมาประกอบคืนจะได้รู้ว่าจุดไหนคือสายสีแดงจุดไหนคือสายสีดำเมื่อพลิกอีกด้านจะเห็นเบอร์ของแบตเตอรี่ครับเบอร์60 20 30 3.7 โวลต์ 300 มิลลิแอมป์ชั่วโมงส่วนตัวนี้เป็นตัวภาครับครับตัวนี้ที่ติดอยู่กับหัวกล้องผมเปิดดูว่าลักษณะของแบตเตอรี่เป็นแบบไหนสามารถเปลี่ยนเองได้หรือเปล่าและพบว่าแบตเตอรี่นั้นมีอาการบวมเล็กน้อยผมจึงได้ตัดสายออกมาดูเบอร์ของแบตเตอรี่ปรากฏว่าเป็นเบอร์เดียวกันครับก็คือเบอร์60 20 30 3.7 โวลต์ 300 มิลลิแอมป์ชั่วโมงผมค้นหาในเว็บไซต์ออนไลน์เช่น Shopee และ Lazada ปรากฏว่ามีขายด้วยครับราคาเพียงก้อนละ22 บาทเท่านั้นเองผมจึงได้สั่งมาทั้ง2ก้อนครับเพื่อจะเปลี่ยนทั้งฝั่งที่เป็นตัวรับและก็ตัวส่งนี่ครับแบตเตอรี่ที่สั่งซื้อมาแล้วครับก้อนละ22 บาทกว่า2ก้อนแต่พอรวมค่าส่งก็กลายเป็น100 กว่าแต่ถ้าลงทุนไปประมาณ100 บาทแล้วทำให้ไมลอยตัวนี้กลับมาใช้งานได้ดีก็คือสามารถใช้งานได้มากกว่า45นาทีขึ้นไปก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผมแปะเทป2หน้าอย่างบางทีนี้เราก็จะต้องบัดกี้ขั้วสายไฟทีละเส้นนะครับอันนี้เป็นขั้วบวกผมบัดกี้สายบวกก่อนต่อสายบวกลบเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะลองเปิดสวิตช์ดูว่ามันจะทำงานหรือเปล่าครับโดยการกดที่นี่แช่ไว้นี่มี LED ติดแล้วนะครับแบตเตอรี่ที่เราซื้อมานั้นใช้ได้นะครับก็ปิดก่อนนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวภาครับครับตัวนี้ที่ติดอยู่กับหัวกล้องและนี่คือแบตเตอรี่ใหม่เขาปอกสายมาให้แล้วเราก็แค่เอาตะกั่วพอกไปอีกนิดหนึ่งให้มันหนาๆนะครับสำเร็จแล้ว1เส้นต่อมาเป็นสายไฟลบต่อสายแบตเตอรี่กับขั้วบวกขั้วลบที่แผ่นปริ้นเรียบร้อยแล้วครับผมจะชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งเอาไว้รอให้แบตเตอรี่เต็มแบตเต็มก็คือไฟ LED สีเขียวนี้จะดับลงเมื่อแบตเตอรี่เต็มผมจะเอาไปเทสว่าหลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไปแล้วไมลอยชุดนี้จะสามารถใช้งานได้นานกี่ชั่วโมงจะเห็นว่าไฟสีเขียวดับแล้วนะครับนั่นก็คือแบตเตอรี่เต็มเวลาตอนนี้ก็คือ14:14บ่าย3:39 นาทีตอนนี้ผ่านไป1ชั่วโมง20นาทีไมลอยที่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่เข้าไปยังมีไฟติดอยู่นะครับแสดงว่ามันยังทำงานอยู่แบตเตอรี่ยังไม่หมดอันนี้ก็ยังติดอยู่นะครับถ้าหมดเนี่ยตัวนี้จะขึ้นสีแดงท่านผู้ชมครับจากจุดนี้จากจุดที่กล้องอยู่ไปถึงประตูจะประมาณ
25 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะเทสดูว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะครับแล้วก็เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับผมจะเดินไปแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับประมาณตรงกลางแล้วก็มีคนมาส่งของพอดีนะครับที่บ้านมีคนมาส่งของนี่คือมันอยู่ที่ถนนคือ30 เมตรนะครับ30 เมตรเคยวัดตอนเดินสายไฟเข้าบ้านนะครับว่ามันประมาณ30 เมตรนั้นผมจะเดินกลับเข้าไปเหลือ25นะครับเหลือ20เหลือ15ตรงนี้ประมาณ10 เมตรตรงนี้ประมาณ5 เมตรนะครับคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินใจนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงผมก็แค่พูดเฉยๆนะครับแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่เปิดไมค์1 ชั่วโมงครึ่งผมพอใจนะครับถ้าเทียบกับของเดิมที่มันไม่ถึงชั่วโมงบางทีก็30 นาทีกว่าๆนะครับแต่ถ้าซื้อมาใหม่มันได้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงตอนนี้ก็ถ้ายังใช้ได้นะครับระยะทางไปประมาณสัก 20-30 เมตรยังใช้ได้ก็ถือว่าผ่านนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสลาท่านผู้ชมในตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ